เชิญพรญาติโยมผู้ชอบการฟังและการอ่านกลับมาอีกครั้งกับหนังสือเทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นี้เป็นตอนที่สองตอนจบผู้เขียนได้เขียนไว้ในบทที่สองว่าทำไมคุณถึงทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องกิจวัตรคืออะไรกิจวัตรก็คือธรรมชาติที่แท้จริงโดยทั่วไปกิจวัตรหมายถึงการทำบางสิ่งบางอย่างโดยต่อเนื่องแต่การทำโดยคิดอยู่เสมอว่าต้องทำก็ยังไม่เรียกว่าเป็นกิจวัตรได้กิจวัตรคือพฤติกรรมที่เกิดจากสิ่งที่ปลูกฝังมาในสมองซึ่งเราก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวตามที่ผู้เขียนได้อธิบายไว้ในบทที่หนึ่งพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เราลงมือทำไปโดยที่เราไม่ต้องคิดอันนี้เรียกว่ากิจวัตรเราแปรงฟันได้เองโดยที่เราไม่ต้องจำถ้าหากว่าเป็นเด็กๆเนี่ยเวลาที่ให้ทานข้าวแล้วก็จะต้องบอกเขาว่าให้ไปแปรงฟันด้วยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เมื่อทำไปแล้ว100 ครั้ง1,000 ครั้งหรือ10,000 ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นอัตโนมัติว่าเวลาที่เราทานข้าวเสร็จเราก็จะแปรงฟันอันนี้เรียกว่าเป็นกิจวัตรแล้วก็เป็นการทำงานของสมองที่ถูกปลูกฝังมาด้วยเวลาที่เนิ่นนานแต่ว่ากิจวัตรเนี่ยผู้เขียนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่ากิจวัตรเนี่ยมันจะทำโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเป็นความเคยชินผู้เขียนบอกว่ากิจวัตรเป็นเรื่องน่ากลัวเพราะเป็นสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่ต้องคิดเราจึงไม่ได้ทันสังเกตพฤติกรรมหรือว่าคำพูดของตัวเองแต่พฤติกรรมหรือคำพูดที่แสดงออกมาโดยที่ไม่ต้องคิดนี่แหละที่ทำให้เห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของคนคนนั้นแม้เป็นพนักงานขายที่ปั้นยิ้มให้กับลูกค้าแต่พอถูกปฏิเสธก็มักจะแสดงสีหน้าโกรธหรือว่าเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวและนี่คือกิจวัตรและเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของเราแม้เราจะพยายามเปลี่ยนสีหน้าหรือว่าคำพูดให้ดีขึ้นแต่ตราบใดที่ยังตัวเราที่แท้จริงอีกคนหนึ่งซ่อนอยู่รอยยิ้มนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่เราต้องแสร้งทำยิ่งไปกว่านั้นคนอื่นยังมองเห็นกิจวัตรที่เราทำโดยไม่ตั้งใจมากกว่าสิ่งที่เราจงใจทำเสียอีกแต่พอพนักงานขายพยายามฝืนยิ้มมากแค่ไหนแต่ลูกค้าก็มักจะเห็นสีหน้าที่ซ่อนความโมโหเมื่อถูกปฏิเสธพนักงานคนนี้ไม่น่าคบหาเลยก็อาจจะเกิดจากการตัดสินใจของลูกค้าที่สังเกตได้ดังนั้นเราจึงต้องสร้างกิจวัตรในการยิ้มโดยที่ไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ลำบากแค่ไหนก็ตามเพื่อทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนน่าคบหาเราต้องยิ้มแย้มอยู่เสมอโดยไม่ต้องคอยเตือนตัวเองเช่นเดียวกับการแปรงฟันทุกวันจึงจะเรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรบางคนอาจคิดว่ายากจะตายไปมันคงทำไม่ได้หรอกผู้เขียนก็บอกว่าไม่ต้องห่วงครับเมื่อคุณเริ่มประจันหน้ากับความจริงที่ว่ายังมีข้อแตกต่างระหว่างธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราในตอนนี้กับตัวเราในแบบที่อยากเป็นก็เท่ากับคุณเริ่มจะขยับเท้าก้าวแรกเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองหากไม่รู้จุดที่ตัวเองยืนอยู่ในตอนนี้เราย่อมไม่รู้ระยะทางหรือทิศทางไปสู่จุดหมายที่วางไว้แต่ถ้าเรารู้ธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราในตอนนี้เราจะทุ่มเทความพยายามเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ตัวเราในแบบที่อยากเป็นอย่างถูกวิธีเราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธตัวเองในตอนนี้เพราะตัวเราในตอนนี้ถูกสร้างขึ้นจากกิจวัตรที่เคยทำในอดีตขอเพียงเรารู้กลไกการทำงานของมันจากนี้ไปเราจะสร้างตัวเราในอนาคตที่วาดฝันไว้ได้ต่อไป
ผมจะอธิบายโดยละเอียดกิจวัตรเท่ากับธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราถูกสร้างขึ้นอย่างไร ผู้เขียนบอกว่าเคล็ดลับกิจวัตรคือสิ่งที่เราทำได้เองโดยไม่ต้องคิดทำไมคุณถึงทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องผู้เขียนบอกว่าสมองอยากทำเรื่องสนุกอย่างต่อเนื่องและอยากเลิกทำเรื่องไม่สนุกที่ผ่านมามีกิจวัตรอะไรบ้างที่คุณเลิกทำกลางคันคุณอาจนึกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษการลดน้ำหนักออมเงินหรือเรื่องอื่นๆและมีกิจวัตรอะไรไหมที่คุณทำได้อย่างต่อเนื่องคนที่บอกว่าไม่เคยทำอะไรได้ตลอดรอดฝั่งสักอย่างผู้เขียนบอกว่าลองคิดดูดีๆเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือทุกวันระหว่างไปทำงานกินขนมหวานหลังมื้ออาหารเสมอเงินเดือนออกแล้วต้องรีบไปซื้อของฝันให้ตัวเองทันทีผมเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ทำกิจวัตรเช่นนี้ตลอดและกิจวัตรที่ทำต่อเนื่องกับกิจวัตรที่ทำแล้วมักล้มเลิกกลางคันต่างกันอย่างไรผู้เขียนก็ชวนดูว่าคำตอบคือสมองคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องสนุกหรือไม่การเรียนภาษาอังกฤษไม่สนุกแต่เล่นเกมสนุกการลดน้ำหนักไม่สนุกแต่การกินขนมหวานสนุกอร่อยการอมเงินไม่สนุกแต่การช้อปปิ้งสนุกความแตกต่างนี้ส่งผลว่าจะทำได้อย่างต่อเนื่องหรือล้มเลิกกลางคันบางคนอาจแปลกใจว่าง่ายๆแบบนี้เลยเหรอหากดูจากการทำงานของสมองแล้วทุกอย่างจะถูกกำหนดว่าชอบหรือเกลียดข้อมูลที่ได้รับผ่านประสาททางสัมผัสทั้ง5แล้วส่งมายังสมองถูกตัดสินว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกแย่โดยสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาซึ่งทำหน้าที่ควบคุมเหตุผลและอารมณ์จากนั้นสมองจะสั่งให้เราเข้าหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีชอบสนุกดีใจตื่นเต้นสิ่งนี้เรียกว่า upward response วิธีการตอบสนองในทางกลับกันสมองจะบอกให้เราถอยห่างจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่เกลียดน่าเบื่อเศร้าโมโหสิ่งนี้เรียกว่า avoidance response การหลีกเลี่ยงด้วยเหตุนี้เราจึงทำสิ่งที่ชอบได้อย่างต่อเนื่องและทำสิ่งที่เกลียดได้อย่างไม่ต่อเนื่องพูดง่ายๆว่ามนุษย์จะทำเรื่องที่รู้สึกสนุกได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองผู้เขียนก็ยังกล่าวต่อไปว่าคนส่วนมากชอบคิดว่าเพราะเป็นเรื่องที่ถูกที่ควรเราจึงต้องก้มหน้าก้มตาทำต่อไปควรตั้งใจเรียนแทนที่จะเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือควรเลี่ยงของหวานแล้วก็กินของที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพควรออมเงินแทนที่จะใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเรามักคิดแบบนี้แล้วพยายามทำสิ่งที่ถูกที่ควรให้ได้อย่างต่อเนื่องแต่ความถูกต้องเพียงอย่างเดียวไม่ช่วยให้สมองอยากทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องหากไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นต่อให้เป็นเรื่องถูกต้องแค่ไหนสมองก็มักจะพยายามถอยห่างจากเรื่องที่เรากำลังทำอยู่และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมคุณจึงทำอะไรได้ไม่ตลอดรอดฝั่งดังนั้นสิ่งสำคัญที่ทำให้สมองอยากทำกิจวัตรอย่างต่อเนื่องจึงไม่ใช่การฝืนแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเดียวแต่เป็นการพยายามสนุกกับสิ่งที่ถูกนั้นด้วยบางคนอาจคิดว่า
จะให้สนุกกับเรื่องที่เกลียดใครจะไปทำได้ทว่าแล้วสมองของมนุษย์นั้นซื่อมากสมมติว่าคุณไม่ถนัดเรียนภาษาอังกฤษและเคยเรียนเลิกมาหลายครั้งแต่พอมาเจอครูสอนภาษาอังกฤษที่สอนสนุกสมองก็จะก้าวข้ามสิ่งที่รู้สึกไม่ชอบแล้วก็มาอยู่กับสิ่งที่ชอบก็คือครูผู้สอนถึงแม้ว่าจะไม่ชอบภาษาอังกฤษแต่ขอแค่สนุกกับการได้เรียนคุณก็สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้เป็นกิจวัตรดังนั้นการทำให้สมองรู้สึกตื่นเต้นจึงเป็นเรื่องง่ายมากคนส่วนมากแค่ไม่รู้ว่าตัวเองตอบสนองต่อสิ่งต่างๆตามที่สมองตัดสินว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกแย่จึงมักคิดไปเองว่าเรื่องที่ทำแล้วรู้สึกทรมานเราก็ต้องใช้ความพยายามหรือแรงฮึดเพื่อก้าวข้ามความทรมานนั้นไปให้ได้ก่อนอื่นขอแค่รู้ว่าเรากำลังถูกควบคุมโดยความรู้สึกนั้นก็คือชอบหรือเกลียดแล้วเราจะมองเห็นหนทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เขียนบอกเคล็ดลับไว้ว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะทำเรื่องที่ไม่ชอบได้ไม่นานจึงต้องเปลี่ยนจากความทรมานให้เป็นความตื่นเต้นเสียก่อนผู้เขียนบอกว่าคุณกำลังถูกชักใยโดยกิจวัตรจริงๆนั่นแหละความรู้สึกของมนุษย์ถูกควบคุมด้วยข้อมูลในอดีตหลายคนสงสัยว่าอะมิกดาลาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกแย่คำตอบก็คือความทรงจำซึ่งถูกจับคู่กับความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแม้จะมีงานกองอยู่หน้ามากมายแต่ทุกคนจะรู้สึกไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่ามีความทรงจำในอดีตแบบไหนคนที่เคยมีความทรงจำว่าทำงานได้ไม่ดีอะมิกดาลาก็จะใช้ข้อมูลนั้นมาตัดสินว่ารู้สึกแย่ส่วนมันจึงส่งผลให้เกิดอารมณ์เกลียดหรือเหนื่อยหน่ายตามด้วย avoidance response ทำให้เจ้าตัวฝืนใจทำงานด้วยความรู้สึกว่าถ้าเลิกได้ก็ไม่อยากทำในทางกลับกันคนที่เคยมีความทรงจำในแง่ดีอะมิกดาลาก็จะใช้ข้อมูลนั้นมาตัดสินว่ารู้สึกดีส่งผลให้เกิดอารมณ์สนุกสนานแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นตามด้วย approach response ทำให้เจ้าตัวตั้งใจทำงานด้วยความรู้สึกว่าลองทำดูดีกว่าพูดง่ายๆว่าความรู้สึกสนุกหรือไม่สนุกเนี่ยเป็นตัวกำหนดผลที่ตามมาทั้งหมดไม่มีงานไหนที่เป็นงานสนุกหรืองานน่าเบื่อด้วยตัวมันเองตั้งแต่แรกประเด็นคือในแต่ละวันเนี่ยสมองของเราต้องตัดสินว่ารู้สึกดีหรือแย่กว่า 70,000 ครั้งหรือในบางทฤษฎีก็บอกว่ามันถึง 120,000 ครั้งเลยทีเดียวแต่ว่าผู้เขียนก็ยังบอกว่าไม่ว่ามันจะเป็นทฤษฎีไหนก็ถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลทั้งสิ้นเมื่อรู้เช่นนี้แล้วเราจะเข้าใจว่ามนุษย์ถูกควบคุมด้วยอารมณ์และความรู้สึกยิ่งไปกว่านั้นสมองของเรายังจดจำความรู้สึกในแง่ลบได้ดีกว่าดังนั้นสมองจึงจดจำข้อมูลในอดีตที่เราทำงานได้ไม่ดีไว้มากกว่าข้อมูลที่เราทำงานได้ดีแม้เราจะตั้งเป้าหมายในการทำงานหรือการเรียนความทรงจำในอดีตก็มักทำให้เราคิดไปเองว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวยอมแพ้ดีกว่าเวลาเจอเรื่องไม่คาดฝันก็เช่นกันความทรงจำในอดีตทำให้เราคิดไปเองว่าแย่แล้วหรือเดือดร้อนแน่งานนี้เดือดร้อนแน่
จึงทำให้เรายิ่งฝ่อใจมันฝ่อเพราะความกังวลแท้จริงแล้วสิ่งที่ยากสำหรับพนักงานขายที่ยังทำยอดขายไม่ได้ไม่ใช่เป็นพนักงานการขายฝีมือทองอันดับต้นๆแต่คือการที่เขาเชื่อได้ยากว่าฉันเป็นพนักงานขายอันดับต้นๆได้ผู้เขียนบอกว่าเพราะความสามารถในการจดจำของมนุษย์นั้นน่ะดีเกินไปทำให้เราถูกควบคุมโดยความทรงจำในอดีตเคล็ดลับก็คือความทรงจำในอดีตเป็นตัวกำหนดอารมณ์เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจะกลายเป็นกิจวัตรและทำงานโดยอัตโนมัติผู้เขียนได้พูดไว้ในบทต่อไปว่าทำไมถึงเลิกกิจวัตรแย่ๆไม่ได้ถ้าอยากลดน้ำหนักก็อยากเข้าใกล้ของหวานผู้เขียนได้อธิบายไปแล้วว่าการตัดสินว่ารู้สึกดีหรือแย่โดยอะมิกดาลาทำให้ความรู้สึกหรือพฤติกรรมของมนุษย์เราถูกแบ่งออกเป็น opposed response กับ avoidance response ก็คือความรู้สึกแย่หลีกเลี่ยงอยากถอยห่างหรือความรู้สึกอยากเข้าใกล้หากมองเผินๆอาจดูเหมือนความรู้สึกหรือว่าพฤติกรรมมนุษย์นั้นเนี่ยซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมีแค่จะเข้าใกล้ opposed response หรือถอยห่าง avoidance response ถอยห่างหรือรู้สึกอยากหลีกเลี่ยงรู้สึกแย่หากเราหมั่นสังเกตรูปแบบพฤติกรรมให้ดีจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างคนที่ทำได้ดีกับคนที่ทำได้ไม่ดีจะเห็นอย่างชัดเจนความแตกต่างที่ว่านั้นก็คือคนที่ทำสิ่งต่างๆได้ดีคือคนที่เข้าหาสิ่งจำเป็นและถอยห่างจากสิ่งไม่จำเป็นส่วนคนที่ทำสิ่งต่างๆไม่ได้ดีคือคนที่ถอยห่างจากสิ่งจำเป็นและเข้าหาสิ่งที่ไม่จำเป็นผู้เขียนยกตัวอย่างว่ารูปแบบพฤติกรรมของคนที่ทำสิ่งต่างๆได้ดีดังต่อไปนี้ตำราเรียนเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเรียนภาษาอังกฤษหากเราพกตำราไว้ในกระเป๋าที่ถือติดตัวพอมีเวลาว่างก็หยิบขึ้นมาอ่านได้ทันทีแบบนี้เรียกว่าเข้าใกล้สิ่งจำเป็นการเลี่ยงขนมหวานเป็นสิ่งจำเป็นในการลดน้ำหนักดังนั้นเวลาเข้าร้านสะดวกซื้อจึงไม่เข้าใกล้ชั้นวางขนมหวานแบบนี้เรียกว่าถอยห่างจากสิ่งไม่จำเป็นในทางกลับกันคนที่ทำสิ่งต่างๆได้ไม่ดีมักมีรูปแบบพฤติกรรมดังต่อไปนี้ทั้งที่ตำราเรียนเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนภาษาอังกฤษแต่กลับวางทิ้งไว้ที่โต๊ะอยู่เสมอแบบนี้เรียกว่าถอยห่างจากสิ่งจำเป็นทั้งที่การหลีกเลี่ยงขนมหวานเป็นสิ่งจำเป็นในการลดน้ำหนักแต่เวลาไปร้านสะดวกซื้อก็มักเดินเข้าไปดูที่แผงวางขนมเสมอแบบนี้เรียกว่าเข้าใกล้สิ่งที่ไม่จำเป็นหากมองแบบนี้เราจะเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมของคนที่ทำอะไรไม่ได้ก็คือไม่ทำเรื่องที่ควรทำแต่กลับไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำและคนที่เลิกกิจวัตรแย่ๆไม่ได้เขามักมีรูปแบบพฤติกรรมดังต่อไปนี้เคล็ดลับก็คือเตรียมสภาพแวดล้อมให้ทำเรื่องจำเป็นได้ทันทีและอย่าเข้าใกล้สิ่งไม่จำเป็นผู้เขียนได้บอกว่า
เบื้องหลังที่แท้จริงของตัวขัดขวางการทำกิจวัตรจุดเปลี่ยนอยู่ที่เราจะเลือกชีวิตที่สบายหรือชีวิตที่สมบูรณ์ในการสร้างกิจวัตรนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก่อนนั่นก็คือมนุษย์มีความต้องการสองแบบได้แก่ความต้องการชีวิตที่สบายๆกับความต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบความต้องการชีวิตที่สบายหมายถึงอยากใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายนอกจากความต้องการขั้นพื้นฐาน3อย่างก็คืออาหารการนอนหลับและความต้องการทางเพศแล้วเรายังต้องการสิ่งต่างๆต้องการมีอำนาจและต้องการผลประโยชน์ส่วนตนด้วยส่วนความต้องการชีวิตที่สมบูรณ์หมายถึงอยากใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์เช่นต้องการที่จะตระหนักรู้ในตัวเองต้องการพัฒนาตัวเองต้องการสร้างคุณค่าต้องการให้สังคมมีความสงบสุขเป็นต้นเวลาที่จะสร้างกิจวัตรความต้องการทั้งสองอย่างจึงปะทะกันแม้เราจะต้องการชีวิตที่สมบูรณ์และคิดว่าอยากทำกิจวัตรที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการชีวิตที่สบายๆและคิดว่าจะทำเรื่องยุ่งยากอย่างนั้นไปทำไมหากความต้องการชีวิตที่สบายเป็นฝ่ายชนะเราจะสร้างกิจวัตรที่ดีไม่ได้แม้ในหัวจะรู้ว่าควรทำแบบนี้แต่เพราะว่าความต้องการที่อยากอยู่อย่างสะดวกสบายมีมากกว่าเราจึงเลิกใส่ใจและคิดว่าไม่ทำแล้วดีกว่ารูปแบบของความคิดหรือว่าพฤติกรรมของมนุษย์จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกความต้องการแบบไหนนี่คือตัวอย่างรูปแบบความคิดของคนที่ต้องการชีวิตที่สบายอยากหลีกหนีเรื่องยุ่งยากกลัวที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบไม่อยากท้าทายสิ่งใหม่ๆผลที่ตามมาก็คือการมีรูปแบบพฤติกรรมที่เป็นกิจวัตรดังนี้โยนความรับผิดชอบให้ผู้อื่นไม่ทำหากไม่มีคำสั่งไม่รีบจัดการปัญหาทำให้แก้ไขหรือพัฒนาในการทำงานได้ช้าเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วเราจะเข้าใจได้ว่าคนที่ต้องการความสบายมักใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาคนอื่นและคาดหวังจากผู้อื่นพอคิดว่าถึงฉันไม่ทำเดี๋ยวคนอื่นก็ทำจึงไม่พยายามคิดหรือลงมือทำด้วยตัวเองในทางกลับกันรูปแบบความคิดของคนที่ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์จะเป็นดังต่อไปนี้หากทำแล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแม้เป็นเรื่องยุ่งยากก็ยังอยากทำงานที่ตัวเองต้องการเป็นคนรับผิดชอบอยากท้าทายสิ่งใหม่ๆผลที่ตามมาก็คือการมีรูปแบบพฤติกรรมที่เป็นกิจวัตรดังนี้รู้จักรับผิดชอบด้วยตนเองคิดและลงมือทำแม้จะไม่มีใครสั่งรีบจัดการปัญหาทำให้แก้ไขหรือพัฒนาการทำงานได้เร็วดังนั้นคนที่ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์จึงมักใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองหรือคาดหวังในตัวเองเป็นหลักการพึ่งพาตนเองหมายถึงการพยายามดึงทักษะและความสามารถของตัวเองออกมาไม่ว่าจะต้องเจอสภาพแวดล้อมหรือเงื่อนไขรูปแบบไหนก็ตามซึ่งตรงกันข้ามกับการใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาผู้อื่นอย่างสิ้นเชิงแล้วคนแบบไหนที่จะสร้างกิจวัตรที่ดีและพัฒนาตัวเองได้แน่นอนว่า
ต้องเป็นคนที่ต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์การระลึกถึงการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์โดยไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสะดวกสบายตรงหน้าจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออายุเท่าไหร่ก็ตามเป็นปกติที่ทุกคนจะชอบความสะดวกสบายมากกว่าความเหนื่อยยากแต่นั่นไม่ใช่ให้เราสร้างกิจวัตรหรือพัฒนาตัวเองได้เราจะเลือกใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายแบบนี้ต่อไปหรือจะตั้งเป้าหมายในการมีชีวิตที่ดีขึ้นและลงมือทำเพื่อใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ลองถามตัวเองให้ดีว่าคุณต้องการแบบไหนผู้เขียนบอกเคล็ดลับไว้ว่าการพยายามใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออายุเท่าไหร่ก็ตามผู้เขียนยังบอกว่ากิจวัตรเท่ากับระดับความเชื่อมั่นคูณด้วยการทำซ้ำหากเข้าใจกลไกการทำงานก็จะสร้างกิจวัตรมากแค่ไหนก็ได้แล้วทำอย่างไรเราจึงจะเลือกความต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์โดยไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความต้องการชีวิตที่สะดวกสบายคำตอบคือเราต้องสร้างภาพตัวเองในอุดมคติกฎในการเปลี่ยนแปลงกิจวัตรสามารถเขียนเป็นสมการได้ดังนี้กิจวัตรเท่ากับระดับความเชื่อมั่นคูณการทำซ้ำในการสร้างกิจวัตรผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าเราต้องบอกตัวเองให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆแต่ก่อนหน้านั้นหากเราไม่มีความคิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ก็ยากที่จะทำอะไรได้อย่างต่อเนื่องและยิ่งเรามีความเชื่อมั่นมากเท่าไหร่โอกาสที่จะทำสิ่งนั้นให้เป็นกิจวัตรก็ยิ่งสูงขึ้นลองนึกภาพว่าเราอยากเป็นอย่างไรในอีก5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าแน่นอนว่าเพียงเท่านี้คุณก็ได้เริ่มก้าวแรกเพื่อไปสู่การปรับเปลี่ยนกิจวัตรแล้วแต่การจะทำกิจวัตรให้ได้อย่างต่อเนื่องจำเป็นต้องอาศัยความเชื่อมั่นในภาพที่เราวาดไว้หลักการสร้างความเชื่อมั่นก็คือให้จินตนาการว่าใครจะรู้สึกยินดีเมื่อเห็นเราเป็นตัวเองในอุดมคติได้แล้วเพราะความรู้สึกว่าฉันได้รับการยอมรับจากใครสักคนเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการพยายามทำอะไรสักอย่างการมีคนร่วมยินดีหรือว่ายอมรับในตัวเราเมื่อทำสำเร็จคือแรงผลักดันที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดครอบครัวเพื่อนหัวหน้าเพื่อนร่วมงานลูกค้าในแต่ละคนย่อมแสดงสีหน้าแตกต่างกันไปยิ่งเราวาดภาพนี้ในหัวยังเป็นรูปแบบมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเท่านั้นเมื่อนำระดับความเชื่อมั่นกับพฤติกรรมการทำซ้ำมาประกอบเข้าด้วยกันคุณก็จะได้สมบัติอันล้ำค่าที่เรียกว่ากิจวัตรผู้เขียนบอกเคล็ดลับว่ายิ่งเรามีความคิดว่าฉันเป็นแบบนี้ชัดเจนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างกิจวัตรได้ง่ายในบทที่3ทักษะการสร้างกิจวัตรที่ดีที่สุดแม้แต่คนที่ไม่มีความตั้งใจจริงก็ทำได้ในบทย่อยของบทที่3ผู้เขียนบอกว่าก่อนอื่นให้เริ่มต้นจากกิจวัตรเล็กๆการสั่งสมกิจวัตรเล็กๆก็เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมหาศาลผู้เขียนบอกว่าหากอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเริ่มจากการทำกิจวัตรเล็กๆแม้จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหน
ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บได้ในทันที แต่ต้องอาศัยการสั่งสมจากการทำกิจวัตรเล็กๆน้อยๆเป็นประจำทุกวันเคล็ดลับง่ายๆก็คือทำเรื่องที่ใครก็ทำได้แต่ทำอย่างต่อเนื่องแบบที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้บางคนยังนึกภาพไม่ออกตัวอย่างการทำกิจวัตรเล็กๆก็เช่นตื่นแต่เช้าเขียนบันทึกเป็นประจำอ่านหนังสือระหว่างเดินทางไปทำงานถอดรองเท้าแล้ววางให้เป็นระเบียบเป็นฝ่ายเอ่ยคำทักทายคนในที่ทำงานก่อนเก็บขยะบนพื้นหลายคนอาจคิดว่าเอ๊ะแค่นี้เองหรือแค่นี้ก็พอแล้วผู้เขียนบอกว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้วข้างต้นว่าให้คุณลองให้สัญญากับตัวเองว่าจะทำเรื่องที่มองเผินๆว่าใครก็ทำได้เราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากแค่ทำในเรื่องที่คาใจเรามาตลอดว่าถ้าเป็นไปได้อยากทำแบบนี้หรือถ้ามีเวลาก็อยากทำก็พอบางคนอาจสงสัยว่าแค่ถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้วเหรอประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าทำอะไรได้อย่างต่อเนื่องแต่แค่การสร้างผลงานว่าฉันรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้ฉันรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหนหากทำได้อย่างต่อเนื่องวันแล้ววันเล่าเราจะเกิดความมั่นใจในตัวเองและรู้สึกถึงพลังแห่งความสำเร็จผู้เขียนบอกว่าในบทที่2ผมได้พูดไปแล้วว่าความรู้สึกของมนุษย์ถูกครอบงำด้วยข้อมูลหรือความทรงจำจากอดีตดังนั้นหากเราสร้างความทรงจำใหม่ฉันสามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างต่อเนื่องเวลาที่คิดจะทำสิ่งใหม่เราจะคิดว่าฉันต้องทำได้ทำให้รู้สึกสนุกและก็ตื่นเต้นเมื่อเวลาผ่านไปรู้ตัวอีกทีกิจวัตรเล็กๆก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปอย่างสิ้นเชิงผมเองก็ให้ผู้ที่มาเข้ารับการอบรมกับผมเริ่มต้นจากการทำกิจวัตรเล็กๆให้ได้อย่างต่อเนื่องก่อนเช่นกันนี่คือคำพูดของผู้เขียนได้ยกตัวอย่างการทำความสะอาดห้องน้ำทุกเช้าทำให้ภาพรวมของบริษัทเปลี่ยนไปคุณจีทำกิจวัตรเล็กๆด้วยการทำความสะอาดห้องน้ำบริษัททุกเช้าแล้วเขาก็ทำมาตลอดตอนแรกๆก็ยังไม่มีใครช่วยจนมาผ่านมาก็มีผู้หนึ่งที่อาสาเข้ามาช่วยแต่จริงๆถึงไม่มีคนช่วยก็หลายคนก็ดูว่าคุณจีเนี่ยจะทำไปตลอดหรือเปล่าสุดท้ายคุณจีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของลูกน้องแล้วก็ลูกน้องก็ช่วยกันทำความสะอาดในทุกๆเช้าแล้วก็นำมาซึ่งความสามัคคีแล้วก็มีเรื่องดีๆหลายๆเรื่องเกิดขึ้นในบริษัทและนี่คือการเริ่มต้นจากการล้างห้องน้ำตอนเช้าซึ่งเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆผู้เขียนบอกว่าการสร้างผลงานว่าฉันรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้จะกลายเป็นอาวุธสำคัญของคุณในบทย่อยของบทที่3ผู้เขียนได้เล่าให้ฟังว่าอย่าเพิ่งคิดถึงการทำอย่างต่อเนื่องแต่ให้ลองคิดว่าการเริ่มต้นดูก่อนเริ่มจากลองทำดูโดยไม่ต้องกดดันผู้เขียนบอกว่าแม้จะเป็นกิจวัตรเล็กๆเนี่ยหากเรากดดันตัวเองว่าต้องทำอย่างต่อเนื่องให้ได้อาจยิ่งส่งผลให้เราทำไม่สำเร็จ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่จะต้องคิดว่าฉันทำอะไรต่อเนื่องไม่ได้อันนี้เป็นคำพูดของผู้เขียนและนั่นเป็นเพราะสมองของคุณจดจำความทรงจำในอดีตว่าการทำอะไรอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องยากเอาไว้นั่นเองหากอะมิกดาลาในสมองใช้ข้อมูลในอดีตมาตัดสินว่ารู้สึกแย่เราจะทำสิ่งนั้นไม่ได้นานดังนั้นแทนที่จะคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างให้ต่อเนื่องลองคิดว่าจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างดูดีกว่าหากคิดแบบนี้เราจะลงมือทำด้วยความรู้สึกว่าเริ่มต้นลองทำดูก่อนก็แล้วกันนอกจากนี้เวลาพูดว่าเริ่มต้นคนส่วนมากมักจะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาก่อนที่เราจะทำกิจวัตรเล็กๆได้ต่อเนื่องเพียงแค่ลองทำดูก็มีคุณค่ามากแล้วเคล็ดลับมีอยู่ว่าการเริ่มลองทำดูทำให้เรามองเห็นนิสัยที่แท้จริงของตัวเองที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนในบทย่อยของบทที่3ผู้เขียนได้เขียนไว้ว่าลดระดับความยากลงก่อนถึงจะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องครั้งเดียวหรือเขียนบันทึกประจำวันบรรทัดเดียวก็ไม่เป็นอะไรสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดเมื่อเริ่มที่จะทำกิจวัตรก็คือการตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบและนี่คือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คนเราล้มเลิกไปกลางคันสมมุติว่าคุณตัดสินใจว่าจะเขียนบันทึกประจำวันคุณก็ตั้งใจอย่างมากถึงขนาดไปซื้อสมุดบันทึกเล่มสวยมาใหม่คุณเปิดหน้าแรกและเริ่มลงมือเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่เมื่อเขียนเรื่องที่นึกได้ไปหมดแล้วก็ยังเขียนไม่ได้1 หน้าคุณคิดว่าจะต้องพยายามเขียนอะไรสักอย่างลงไปให้ได้เต็มหน้าแต่ก็นึกไม่ออกตอนนั้นเองคุณก็คิดขึ้นมาว่าไม่ไหวเขียนให้เต็มหน้าไม่ได้หรอกเมื่อเป็นเช่นนี้วันถัดมาคุณก็ไม่แม้แต่จะเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นทั้งที่อุตส่าห์ไปซื้อเล่มใหม่มาแต่เก็บไว้ในลิ้นชักไม่หยิบมาเปิดอีกเลยสถานการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นกับคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบเพราะเป็นสมุดบันทึกแบบให้เขียนวันละ1 หน้าเลยต้องเขียนให้ได้วันละ1 หน้าทุกวันเพราะยึดติดกับความคิดเช่นนี้พอทำได้คลาดเคลื่อนแม้เพียงเล็กน้อยก็ยอมแพ้และคิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวแล้วทว่าไม่เคยมีใครที่ไหนกำหนดว่าบันทึกประจำวันต้องเขียนให้ได้วันละ1 หน้าเสมอถึงจะเขียนแค่ครึ่งหน้าหรือ1 หน้าย่อใครก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าเราถ้าไม่มีอะไรจริงๆจะเขียนแค่บรรทัดเดียวก็ยังได้หรือจะเขียนว่าวันนี้ไม่มีอะไรให้เขียนเป็นพิเศษแค่นี้ก็ยังได้บันทึกประจำวันคือการเขียนโดยนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเพราะฉะนั้นให้คิดไว้ว่าถึงจะเขียนได้แค่ประโยคเดียวก็ไม่เป็นอะไรเมื่อคิดได้แบบนี้เราจะคิดว่าวันนี้ก็เขียนได้อีกแล้วสมองก็จะค่อยๆสั่งสมการรับรู้ถึงความสำเร็จไปเรื่อยๆดังนั้นหากอยากทำอะไรให้เป็นกิจวัตรหลักการสำคัญก็คือต้องลดระดับความยากลงก่อนถ้าอยากฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องแทนที่จะคิดว่าต้องทำวันละ30 ครั้งก็ให้คิดว่าถึงจะทำแค่ครั้งเดียวก็ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นเรื่องเรียนหนังสือแทนที่จะคิดว่า
ต้องทำแบบฝึกหัดให้ได้วันละ2 หน้าก็ให้คิดว่าถึงจะทำได้แค่ข้อเดียวก็ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นเรื่องการวิ่งการออกกำลังกายแทนที่จะคิดว่าต้องวิ่งให้ได้วันละ30 นาทีก็ให้คิดว่าถึงจะแค่สวมรองเท้าที่เราใช้วิ่งแล้วออกไปเดินนอกบ้านก็ไม่เป็นอะไรลองลดระดับความยากลงประมาณนี้ก่อนแน่นอนว่าหากทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ย่อมเป็นเรื่องดีแต่โดยพื้นฐานแล้วมนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อ่อนแอบางครั้งเราจึงรู้สึกไม่มีแรงฮึดหรือง่วงจนทนไม่ไหวเวลาที่รู้สึกเช่นนั้นการคิดว่าแค่บรรทัดเดียวก็ได้หรือแค่ครั้งเดียวก็ได้จะช่วยให้เกิดความรู้สึกนับถือตัวเองว่าฉันทำได้อย่างต่อเนื่องขอย้ำอีกครั้งว่าการสร้างความสำเร็จว่าทำอะไรบางอย่างได้อย่างต่อเนื่องคือสิ่งสำคัญในการทำกิจวัตรมากกว่าการคิดว่าจะทำอะไรได้อย่างต่อเนื่องหากอยากทำอะไรสักอย่างให้เป็นกิจวัตรให้คิดเสมอว่าการทำได้จริงสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบผู้เขียนบอกเคล็ดลับว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอเราจึงต้องลดระดับความยากลงแล้วทำอย่างต่อเนื่องให้ได้เสียก่อนและนี่ก็คือบางส่วนเท่านั้นที่อาตมานำมาอ่านให้ญาติโยมฟังเทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่อาตมาได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำในบางเรื่องบางอย่างที่ไม่เคยทำได้ตลอดแล้วทำไปแล้วก็หยุดก็เป็นเพราะว่าบางทีมันรู้สึกว่าโอ้โหต้องอ่านหนังสือเดือนละ5 เล่มหรือวันละ30 หน้าอะไรเงี้ยซึ่งมันเวลาที่รู้สึกทำอะไรที่มันยากเนี่ยสมองมันก็เลยรู้สึกไม่อยากทำหรือว่าสมองเนี่ยชอบเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มที่จะเห็นประโยชน์มากขึ้นแล้วก็จะสามารถทำได้มากขึ้นจนติดเป็นนิสัยแล้วก็เป็นอัตโนมัติแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้นั้นในวันนี้ต้องขอบคุณผู้ฟังญาติโยมทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็มาเป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณขอเจริญพร